รมเจริญธรรม ครับขอน้อมกราบพ่อครูสมณโพธิรัตน์ด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับเจริญธรรมท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับวันนี้รายการตุ่มตะลุ่มตุ่มมงก็มาพบกันอีกครั้งนี้เป็นครั้งที่14นะวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่18ตุลาคม2564เป็นวันขึ้น12ค่ำเดือน11อีกไม่กี่วันก็คงจะออกพรรษาแล้วนะครับการเวลาก็ไหลเลื่อนเคลื่อนไปเรื่อยๆช่วง 2-3 วันมานี้พวกเราก็คงจะได้ข่าวในวงการศิลปินนักร้องก็ค่อยๆทยอยจากเราไปนะครับทั้งสองคนก็อายุไล่เลี่ยกับผมเขาก็มาชวนผมว่าไปไหมผมบอกยังไม่รีบครับการเวลาไหลไปเปลี่ยนไปทำให้ผมได้มาคุ้นคิดแล้วก็วิปัสสนาหาความจริงอยู่เรื่อยๆด้วยตนเองว่าคำว่าทุกข์มันกินความแค่ไหนการพ้นทุกข์เอาแค่ไหนจึงจะเรียกว่าพ้นทุกข์โดยเฉพาะทุกข์อริยสัจแต่เดิมนั้นผมเข้าใจผิดนะครับอันนี้ผมจะขอรายงานให้พระท่านทราบก่อนว่าถ้าผมพูดผิดเดี๋ยวพระท่านก็คงจะไขความจริงให้ทราบเองนะครับเมื่อก่อนผมเคยคิดว่าทุกข์อริยสัจเนี่ยคงหมายถึงเฉพาะอารมณ์ทุกขเวทนาเท่านั้นจึงที่เรียกว่าอารมณ์ทุกข์อารมณ์โศกอะไรต่างๆนี้อันนี้ผมก็เลยมาคิดว่าคงไม่ใช่นะความทุกข์คงไม่ได้กินความแค่อารมณ์เวทนาเท่านั้นหรอกเพราะคำว่าทุกข์อริยสัจเนี่ยมันกินความมากกว่านั้นซึ่งผมก็เลยหาข้อสรุปให้ตัวเองว่าจริงๆแล้วคงจะหมายถึงความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นไปกับอวิชชานี่แหละถึงจะเรียกว่าทุกข์นะแล้วเมื่อพ้นจากอวิชชาขนาดนั้นแล้วพระอรหันต์ท่านเองก็ยังต้องปรุงแต่งไปกับกายสังขารที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นไปกับความทุกข์ท่านถึงได้รำพันออกมาว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นหนอเกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วถ้าเราไปเข้าใจผิดว่าจะต้องดับทุกข์ให้หมดทั้งสิ้นแล้วมันก็ยังไม่หมดสิ้นได้ง่ายๆแล้วก็คงเป็นอรหันต์ไม่ได้สักทีพระท่านครับถ้าอย่างนั้นทุกสิ่งที่พระท่านสอนมาหลายๆปีนี้คงกินความแค่ว่าทำแต่เรื่องทุกข์ที่เป็นการดับอวิชชาให้หมดไปเท่านั้นใช่ไหมครับส่วนชีวิตที่เหลืออยู่ควรจะเป็นอย่างไรนั้นคงจะต้องให้พระท่านตอบในรายการนี้แล้วล่ะครับราชการครับตกลงวันนี้โยนคำถามขึ้นมาโดยไม่ได้นัดแนะกันเลยนี่เนาะ เอาไปอันนั้นก็ได้ คำว่าทุกข์เนี่ยที่พูดที่สุแดนธรรมพูดขึ้นมาถามประเด็นว่าอรหันต์หมดตรงไหนอันนี้สุดยอดเลยนะเป็นความสุดยอดอาการของทุกข์เนี่ยมันมีตั้งแต่หยาบมาแบ่งเป็น3ขั้นตอนหยาบก็ทุกข์ก็ขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียดนี่ก็ตามก็พอเข้าใจได้ถ้าจะแบ่งละเอียดไปอีกล้านลำดับก็ได้มากน้อยกว่ากันนะจบสุดแล้วจริงๆอย่างที่สุแดนทางพูดแล้วว่าพระอรหันต์ก็ตามบรรลุสูงสุดแล้วมันไม่ได้พ้นทุกข์หรอกอัตถกถาจารย์หรืออาจารย์ผู้ที่รู้ท่านก็สรุปไว้แล้วว่าทุกข์ที่เลี่ยงได้กับทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้
ทุกข์ที่เลี่ยงได้มีอยู่แค่สี่ทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้ในตั้งหกในสิบประเด็นใน10 ส่วนอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็เป็นความจริงทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญของการหมดทุกข์มันจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเองจะหมดทุกข์หรือไม่หมดทุกข์ถ้าจะหมดทุกข์จริงๆก็คือหมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดทุกข์ก็คือหมดทุกข์หมดทุกข์ก็คือหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับหมดทุกข์ก็คือหมดทุกสิ่งอย่างถ้ามีสิ่งอย่างอยู่ก็เพราะฉะนั้นหมดทุกสิ่งอย่างก็คือจิตนิยามของเรานี่แตกสลายหมดไปเลยเป็นปรินิพพานปรินิพพานเป็นปริโยสารปรินิพพานคือนิพพานรอบเป็นครั้งสุดท้ายจิตนิยามไม่เหลือแล้วแยกธาตุจิตนิยามออกเป็นดินน้ำไฟลมตายครั้งสุดท้ายที่หมดลมหายใจสุดท้ายที่พระอรหันต์เจ้าทุกพระองค์ถือว่าทุกพระองค์พระอรหันต์ทุกองค์ต้องรู้จุดนี้จึงจะปรินิพพานอย่างถาวรอย่างยั่งยืนถาวรเลิกไปเลยเลิกไปเลยเพราะฉะนั้นพูดถึงตรงนี้แค่นี้คนที่ยังมีอารมณ์ติดยึดโลกโลกาโลกติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสติดลาภยศสรรเสริญโลกียสุขอยู่นี่จะติดหยาบกลางละเอียดแค่ไหนมันก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารไม่ได้เข้าใจง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมจิตเรายังติดชืดอยู่ยังมันก็ยังรู้สึกเป็นรสเป็นสิ่งที่ควรได้ควรมีควรเป็นอยู่เนาะควรอยู่อย่างอาตมานี่เป็นโพธิสัตว์ปางนี้เข้าใจไอ้พวกนี้มามากแล้วแม้ที่สุดพูดจริงๆเลยนะทุกวันนี้ขันธ์อาตมาเนี่ยฝืนนะฝืนพยายามต่ออายุฝืนจริงๆแต่ก็เห็นความจริงอันหนึ่งก็คือว่าอายุไขของคนนี่มันฝืนให้ยาวยืนไปได้ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอานนท์เราจะมีอายุถึงกับหรือเกินกว่ากับก็ย่อมได้ใช่ไหมก็เคยได้ยินกันมาก็จริงเลยจริงนะพระอาตมาก็เลยลองดูมันก็มีเหตุปัจจัยที่จะต้องลองด้วยหนึ่งอาตมาก็ตั้งจิตจะเป็นพระพุทธเจ้าก็จะต้องบำเพ็ญต่อสองสังคมมันก็ยังน่าช่วยเหลือมากจริงๆเลยนะสังคมไทยเนี่ยเพราะอะไรไหมเพราะว่าไทยมีโลกุตตรธรรมในโลกไม่มีที่ไหนมีหรอกนี่ก็พูดมาหลายทีแล้วซึ่งก็เป็นคนกล่าวความจริงเท่านั้นแต่คนที่มันไส้ที่ไม่เชื่อแล้วก็ไม่เข้าใจโลกุตตรธรรมไม่เข้าใจสิ่งพิเศษพวกนี้เลยเนี่ยเขาก็หัวเราะอาจจะฟันหักไปหลายลุกทิศสี่แล้วก็ตามใจหัวเราะจนฟันหักนี่อาการหนักเหมือนกันนะ มันก็จริงที่สุดเลยนะแต่ก็ต้องพูดความจริงอ่ะมันไม่มีความไม่จริงตรงไหนที่ควรพูดมันก็ต้องพูดความจริงกันดังที่ยืนยันแล้วว่าเมืองไทยมีโลกุตตรธรรมยังลงและอาตมาก็ได้พูดไปมากแล้วว่าชมพูทวีปที่เป็นแดนที่จะมีอาริยะบุคคลเป็นแดนที่มีโลกุตตรธรรมนั้นมันอยู่ที่เมืองไทยมาอุบัติมาเคลื่อนมาจากอินเดียมาอยู่เมืองไทยแล้วมันพยายามจะเคลื่อนไปอยู่เมืองจีนเหมือนกันนะแต่มันก็เมืองไทยมันก็มาแต่ว่ามันมาเมืองไทยจนป่านนี้แม้เมืองไทยจะเกิดทีหลังเมืองจีนนะแต่เมืองไทยก็เอาโลกุตตรธรรมมาไว้ได้เพราะมันเป็นเหตุปัจจัยที่เป็นอจินไตย
มีสถานที่มีสปายะสี่ที่สมบูรณ์แบบจริงๆจะสังเกตได้พระโพธิสัตว์อย่างในหลวงรัชกาลที่ 9อย่างอาตมาแม้ยุคนี้ที่พูดถึงได้ ก็มาเกิดที่นี่เราเป็นคนไทยอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันไม่ใช่เรื่องไม่จริงมันเรื่องจริงแต่ที่คนไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อกันแล้วไปเพราะเราพูดความจริงเรามีสิทธิ์พูดความจริงส่วนคนที่ไม่เชื่อว่าเป็นความจริงมันก็เราจะไปบังคับอะไรได้พูดไปยาวๆเยินเยอะแก้ตัวหรือว่ายกตัวยกตนสิ่งประกอบก็เท่านั้นนะเราก็แสดงอยู่แล้วความจริงทั้งประพฤติทั้งพูดทั้งอาศัยอะไรต่างๆนานาสมบูรณ์แบบอ้างอิงพระไตรปิฎกต่างๆว่าเราทำสำเร็จจนกระทั่งถึงขั้นสาธารณโภคีถึงขั้นสารณียธรรม6มีพุทธพจน์7มีวรรณะ9อะไรต่างๆนานาก็ยืนยันหลักธรรมพุทธเจ้าทั้งนั้นหรือสูตรต่างๆใดๆแม้แต่จรณะ15วิชชา8เราก็เอามาอธิบายมาพูดซึ่งทุกวันนี้มันพศ2500เลยไปแล้วเลยกึ่งพุทธกัปของพระพุทธเจ้าสมณะโคดมที่จะมี 5,000 ปีอันนี้ก็เป็นความจริงไม่ใช่อาตมาเป็นคนกำหนดแต่ท่านผู้รู้เก่าก่อนอาตมาอีกกำหนดมาว่าศาสนาพระพุทธเจ้านั้น 5,000 ปีสมณะองค์นี้พระพุทธเจ้าองค์นี้สมณโคดมเนี่ยแล้วมันก็เสื่อมมาแล้วครึ่งพุทธกัป 2,500 ปีก็ครึ่งมันก็เสื่อมต้องเสื่อมจริงๆโดยไตรลักษณ์ก็ต้องเสื่อมเสื่อมไม่เสื่อมครึ่งสัตว์ครึ่งพุทธกัปไม่เสื่อมแล้วจะไปให้เสื่อมจนปลายจนจะหมดพุทธกัปพศ3,000 4,000นั่นมันก็ไม่จริงมันก็ไม่มีวันที่จะฟื้นขึ้นใหม่ฟื้นขึ้นใหม่แล้วถึงจะเสื่อมเราอีกถึงจะหมดดังรูปสามเหลี่ยมที่อาตมาทำซึ่งรูปแพทเทิร์นสามเหลี่ยมนี่นะพูดมาถึงแล้วก็น่าจะขยายความเพิ่มเติมอีกบ้างมันเป็นพีระมิดเรียกอะไรมันเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นรูปหรือเป็นอะไรที่มันอธิบายครบครันอยู่ในเรื่องของเกี่ยวกับศาสนาพุทธนี่แหละมันชัดแล้วนะว่ากันไปมันชัดแล้วเนี่ยนะมันก็จะเป็นอย่างที่อาตมาได้อธิบายไปหลายทีแล้วนะว่าในช่วงระยะ ศาสนาพุทธอีก 2,500 ปีก็คือฐานที่ยาวไปนะข้างล่างนะ 2,500 ปีฐานที่ยาวไปข้างล่างอาตมาได้เริ่มมาต่อศาสนานะเกิดมาในชีวิตนี้อายุ36 ปีนะซึ่งอาตมาเกิดมาอยู่ในโลกมนุษย์นะเกิดมาก็จะว่าไปลิงลมอมก็พองนะลิงลมอมก็พองในช่วง36 ปีเหมือนกับพระพุทธเจ้าท่านอุบัติขึ้นมานะในโลกท่านก็ลิงลมอมก็พองอยู่ถึง35 ปี35 ปีของท่านก็คือ29 ปีเนี่ยถูกมอมเมาขนาดหนักอยู่ในวังนะและอีก6 ปีก็ไปถูกโลกสังคมทางธรรมเขาครอบงำอยู่จึงเป็นลิงลมอมก็พองไปอีก6 ปีงมงายไปกับเขานึกว่าการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนั้นจนท่านรู้สึกพระองค์เองรู้สึกตัวเอง
ที่จริงท่านตรัสรู้แล้วท่านบำเพ็ญมามีสัมมาสัมโพธิญาณมาแล้ว ตั้งแต่ก่อนจะมาอุบัติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะก็เคยอธิบายไปหลายทีแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในปางนี้ก็เพื่อมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็เพื่อจะมาประกาศศาสนาในชีวิตของพระองค์ในอัตภาพของพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นทำเนียบแล้วก็เป็นแล้วเป็นพระพุทธเจ้าสมณะโคดมประกาศอยู่45ปีแล้วก็พอแล้วก็ปรินิพพานไปก็เหลือแต่ศาสนาพุทธนั้นไว้ให้ผู้ที่อยู่ช่วงหลังมาสืบทอดโพธิสัตว์นั่นเองซึ่งอาตมาก็รับหน้าที่มากับผู้อื่นโพธิสัตว์อื่นด้วยแต่อาตมาก็พูดถึงของตัวเองกันแล้วกัน36ปีผ่านไปที่เป็นฆราวาสก็ถือว่าเป็นการบำเพ็ญโพธิสัตว์เหมือนกันใช้หนี้วิบากด้วยบำเพ็ญโพธิสัตว์ด้วยก็สู่ทั้งวิบากอะไรต่างๆนานาก็ไม่ได้ทำเลวทำร้ายอะไรก็อยู่ในโลกของคนดีจนกระทั่งออกมาบวช36ปีออกมาบวชไปได้ถึง72ปีอีก36หนึ่งมันเถอะผ่านไปแล้วอายุ72อีก72ก็ทำหน้าที่เต็มที่มาอาตมามาทำงานเริ่มต้นออกมาทำงานจึงเจออุปสรรคขนาดหนักเพราะว่ามันเสื่อมไปหมดจริงๆเลยเสื่อมไป100%อาตมาใช้คำว่าเสื่อม100%นั้นจริงๆไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครรู้โลกุตตรธรรมเลยนำพาโลกุตตรธรรมขึ้นมาไม่ได้อาตมาต้องมาเป็นไก่ตัวพี่ออกมาประกาศโลกุตตรธรรมแม้จะมีการกล่าวถึงเพราะมีบัญญัติคำว่าโลกุตระอยู่ในหลักฐานพระไตรปิฎกหรือหลักฐานที่ได้รับเรียนมาตำนานต่างๆมันมีก็มีพูดถึงโลกุตระอยู่ก็คือท่านพุทธทาสนอกนั้นก็ไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้อะไรต่ออะไรหรอกธรรมะของพระเจ้าโลกุตรธรรมอันนี้ก็ยังกระตอกกระแตกอยู่ในวงการศาสนาพุทธยังไม่ประสีภาษาอะไรกันต่ออะไรเลยเพราะฉะนั้นอาตมาก็จึงว่าโอ้โหมันจะตายไม่ได้ง่ายๆอายุแล้วอาตมาก็พูดไปแล้วว่าขันธ์ของอาตมาอายุ72ก็ต้องตายแล้วตายแต่พอ72แล้วโอ้โหตายคืนตายไม่ได้แน่ๆเลยรับผิดชอบศาสนามาด้วยแล้วก็มีวิบากอะไรอีกต่างๆนานาอาตมาก็สรุปแล้วก็คือต้องอยู่ต่อต้องทำต่อขาดช่วงไม่ได้หรอกขาดช่วงนี่ต่อไม่ติดเลยอาตมาก็เลยต้องพยายามที่สำคัญอีกก็คือพิสูจน์การต่ออายุไขอันนี้พิสูจน์การต่ออายุไขอย่างสำคัญทีเดียวก็พยายามทำจริงๆต่อมาได้ถึง84หนึ่งนักกษัตริย์ผ่านไปแล้วตอนนี้กำลังจะเข้านักกษัตริย์ที่2ที่เลยอายุไขถ้าถึง96ก็จะ2นักกษัตริย์ถ้าถึง96ก็คืออีกประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่6 บวก 3 9 ปีตอนนี้98หรือ90อีก8ปี96ก็โอ้โหพิสูจน์ไปตั้ง2นักกษัตริย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะซึ่งแต่ละคนก็คงจะเห็นอยู่ในพวกเราใกล้ชิดเนี่ยว่าอาตมาฟื้นอาตมาพยายามโอ้ซึ่งมันนับวันแล้วโอ้โหต้องต่ออายุแม้แต่กินอาหารให้มันก็โอ้โห
มันยังก็เข้าสนามรบนะต้องกินอาหารอีกละโอ้ย พระอาจารย์ครับ ต้องพยายามภาคเพียร ผมพอจะเข้าใจความแตกต่างแล้วล่ะว่าอย่างพระท่านต้องการต่ออายุเนี่ยเกิดจากคนที่ไม่มีความอยาก นั่นน่ะประเด็นที่สำคัญ ถ้าอย่างพวกเราอยากต่ออายุนี่นะมันไม่ยากหรอก แค่ถ้าแค่มีความอยากเป็นต้นทุนมันก็ง่ายแล้วแต่พระท่านเป็นคนที่ไม่มีความอยากเลยต้องไปพยายามเลี้ยงขันตัวเองให้มันได้อย่างที่เจตนา มันเลยเป็นความยากของพ่อท่านครับใช่อันนี้สุดาดำพูดนี่ลึกนะลึกคนจะพยายามคิดตามว่ามันจะไม่มีความอยากไปทำไมแล้วก็มันก็ดีอ่ะอยู่ขันก็ทำงานศาสนาได้ก็อย่างที่ทำอยู่นี่ก็ดีอ่ะเนาะอธิบายธรรมะคนก็รับทราบเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยอะไรเรียกอะไรแฟนนานุแฟนนะแฟนคลับอะครับ FC ของเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นอยู่นะมีอัตราการก้าวหน้าอยู่นะแต่อย่าไปเทียบกับลิซ่านะมันก็คนละเรื่องกันอย่าไปเทียบกับเขาหรือว่าเทียบกับใครๆอีกเยอะแยะนะแม้แต่ไปเทียบกับสนธิลิมทองกุลหรือใครอาตมาไม่ขึ้นหรอกไม่ขึ้นอย่างนั้นแน่นอนแต่ก็มีจำนวนอัตราการก้าวหน้าอยู่นะเพราะงั้นก็ต้องพยายามถ้าไปได้อีกถึงนี่รอดูทักอาตมารอดูว่าภาคเพียรอยู่ว่าถ้าอายุ90ดูสิว่าอีก2-3 ปีเองมันจะมีท่าทีที่ดูดีขึ้นไหมนะหรือแม้ว่ามันไม่ดีแต่พยายามฝืนพยายามพัฒนาตนเองนะพยายามที่จะใช้ coefficient ต่างๆขึ้นไปพยายามภาคเพียรสร้างสัมประสิทธิ์แห่งการก้าวหน้าที่จะต่ออายุไขขึ้นไปเนี่ยโดย8 อก็ดีโดยจิตนิยามของตนเองโดยจิตใจจิตทางจิตก็ดีทางรูปธรรมก็ดีก็ต้องภาคเพียรทุกอย่างนะเพราะถ้าเผื่อว่า90ดูแม้มันจะดูว่าไม่มีอัตราการก้าวหน้าแต่มันจะรู้ลึกๆมันก็นะว่ามันจะไหวไม่ไหวมันจะพอรู้จาก90ไปถึง96จะรู้ชัดขึ้นอีกเยอะมันครบ2 นักกษัตริย์พยายามเพิ่มฝืนอายุขัยไปอีกทั้ง2 นักกษัตริย์ไปถึง96เนี่ยโอ้โหคงจะดีถ้า96ได้เนี่ยอาตมาว่าอาตมาไปถึง100กว่าได้แน่นอนนะถ้า96ได้ถึงร้อยกว่าได้พอ100กว่าไปถ้าถึง108นี่ครบ3 นักกษัตริย์ท่านนี้แล้วติดเครื่องเลยทีนี้อาตมาว่าถ้าอาตมาถึง108นะนิวโพธิรักษ์จะเป็นคนยังไงเนาะทั้งหุ่นหน้าตาท่าทางเฟรชอัพขึ้นมานะฝากไว้ก่อนโอฬารไว้ค่อยดูตอนนั้นนะเอาทีนี้มาพูดถึงเรื่องของต่อ108เอาไว้แค่นี้ก่อนนะก็สรุปก่อนก็แล้วกัน108ไป120นะ120ก็คืออีกนักกษัตริย์หนึ่งจาก120ถ้าไปได้120เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องข้ามขั้นพิเศษแหละตอนนั้นอยู่ที่ว่าเจ้าตัวจะตัดสินใจที่จะไป144หรือไม่นะถ้าไป144โดยไม่ต้องมาเกิดใหม่โอ้โหศาสนาวิเศษเลยถ้า144แล้วก็หมดละถ้า144แล้วอีก7 ปี151ตามตัวเลขที่มันเป็นนิมิตเป็นลางถือว่าเป็นลาง151ตัวเลขขึ้นมาก็มีประวัติแล้วไม่เราวันนี้ไม่พลาดไม่อธิบายถึงถึง151เนี่ยโอ้โหมันครบ
ครันโครงสร้างจินตนาการหรืออะไรก็แล้วแต่มันบริบูรณ์เลยนะเพราะงั้นถึงอันนั้นโดยปางนี้เชื่อมต่อไปได้ถึง151เนี่ยนอนตายตาหลับเลยไม่ต้องเกิดอีกไม่ต้องเกิดอีกศาสนาพุทธก็จะไปถึง 2,000 ปีครบถ้าอาตมายังพยายามอยู่จนถึง151นะแต่ถ้ามันไม่ถึงนี่มันยังร้อยยังไม่ถึง100นะอายุยังไม่ถึง100นะอีกตั้ง51เนี่ยโอ้โหอีกถึงไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นถ้ามันเสียก่อนนี่ก็คงจะต้องกลับมาเกิดอีกมาต่อนะเพราะอาตมารับผิดชอบจริงๆรับผิดชอบศาสนาพระพุทธสมณโคดมจริงๆอันนี้ก็พูดแล้วพูดย้ำพูดความจริงใครเชื่อไม่เชื่ออาตมาไม่มีปัญหาหรอกอาตมามีสิทธิ์ที่จะพูดความจริงอย่างเดียวนะแล้วก็ทำจริงเนี่ยญาณพิจารณาซิว่าศาสนาพุทธโลกุตตรธรรมเป็นอย่างไรมันเป็นอย่างที่พวกคุณได้มาขนาดนี้นี่ก็ยังไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์แบบเพราะข้างนอกที่เขายังไม่รู้เรื่องนี่ยังไม่ต้องไปพูดถึงเลย มาแวะตรงนี้นิดหนึ่งเอาประเด็นที่ยิง SMS แต่ว่าขอแวะเอาอันนี้มาพูดอันอื่นยังไม่พูดนะ SMS มีอยู่นานเอาของคุณแม็กซิกมาเนี่ยซึ่งอาตมาจะขอพูดสังเขปไม่พูดยาวนักหรอกคุณแม็กซิกมาบอกว่าอยากฟังเรื่องนรกอยากฟังเรื่องนรกบ้างครับทีนี้เรื่องนรกบ้างครับเนี่ยเป็นยังไงฟังลองฟังดูดีๆอาตมาฟุตโนตหรือว่าสเก็ตเอาไว้นิดหน่อยว่านรกนี่คือถ้ำที่เป็นรูเล็กๆนรกเนี่ยฟังดีนะอธิบายตั้งแต่เป็นรูปธรรมถ้ำที่เป็นรูเล็กๆของผู้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองผู้ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองนี่คือนระบวกกะไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองคือนระบวกกะนระบวกกะนี่ก็คือคนผู้เป็นเจ้าของนระนี่คือคนผู้เป็นเจ้าของชีวิตนระนะผู้เป็นเจ้าของชีวิตเกิดมาได้ชีวิตเป็นเจ้าของชีวิตพอขึ้นมากะตัวนี้ก็คือกะละกาละเนี่ยมันเป็นตัวสภาวะแล้วก็เคลื่อนไปกาละพอเกิดมาได้จุดนี้แล้วเป็นเจ้าตัวแล้วมีตัวมีตนนี้แล้วดำเนินไปกับกาละหรือดำเนินพอเกิดก้อนกาละแล้วก็เกิดกาละขึ้นมาเคลื่อนไปดำเนินไปตามเวลานะแล้วมันดำเนินไปตามเวลาในทุกอย่างมันก็ไม่เที่ยงนะทุกอย่างมันก็ไม่เที่ยงมันก็ต้องเปลี่ยนไปทุกอย่างไม่เที่ยงนี่มันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปดีขึ้นหรือเปลี่ยนไปเร็วลงแต่คนมันเอาวิชาก่อนหรือวิชาก่อนเพราะฉะนั้นมันก็มักจะเร็วลงมากกว่าดีขึ้นนะเพราะงั้นมันก็เปลี่ยนไปแต่ถ้าใครนี่ไม่เปลี่ยนเลยว่าไงดีนะไม่เปลี่ยนเลยก็คือผู้จมอยู่ในรูนั้นเมื่อกี้บอกแล้วนะว่าถ้ำรูเล็กๆนรกอยู่ในรูนั้นมันก็เป็นเด็กมันก็เป็นเล็กเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ในรูนั่นแหละแคบๆอยู่ในนั้นไม่กว้างต่อไปนะก็อยู่กับนรกตรงนั้นน่ะอยู่จนกว่าจะเป็นนระผู้ไม่ต้องมีกะจนกว่าจะเป็นคนผู้ไม่ต้องมีกะนรชาตินรชาติธรรมดานะเป็นนรชาติธรรมดา
ฟังให้ดีนะอาตมาอาศัยพยัญชนะแค่2-3 ตัวเนี่ยอธิบายสภาวะงงไหมงงไหมเอ๊ะอย่างนี้งงหรือไม่งงอย่างนี้งงหรือไม่งงอย่างนี้มันต้องไม่งงใช่ไหมมันก็จะเป็นนระผู้ไม่มีกะแต่เป็นนระก็ไม่เป็นนรกเป็นนระนระนี่เขาก็แปลว่าคนนั่นแหละเป็นคนนั่นแหละนะทีนี้คำว่านรกเนี่ยคือทุกข์ใช่ไหมคำว่านรกนี่คือทุกข์คือภาวะที่มีนรกนี่คือทุกข์คือภาวะที่มีถ้าปรมัตถ์หรือโลกุตระแล้วมีความมีความไม่มีถ้ามีคือนรกสวรรค์ก็เป็นความไม่มีถ้ามีก็คือนรกสวรรค์ก็คือความไม่มีอาตมามาจุติลงมาตรงคำว่ามีกับไม่มีตั้งหลักดีๆตรงนี้จะเข้าสู่วิชาการแล้วนะมีกับไม่มีเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่ม16ข้อ43นะเล่ม16ข้อ43 2ข้อเท่านั้นข้อ43กับข้อ44เหลืออีก59นาทีนี่คงอธิบายพอดีคงจะอธิบายเนื้อความได้พอเป็นพอไปได้อ่านซะก่อนอ่านภาษาที่ท่านแปลจากพระบาลีมาซึ่งท่านก็แปลดีแต่อาตมาก็ยังเห็นว่าละเอียดกว่านี้ที่จะขยายความได้ยิ่งกว่านี้นะในฐานะที่อาตมาชาตินี้มาไม่ได้ไปเรียนบาลีเขาเลยแต่ก็ต้องอาศัยบาลีนี้มาตามสภาวะอยู่ก็เอาตามที่เรามีสภาวะนั่นแหละเป็นตัวตั้งไปกับพยัญชนะเขาก็พอล่อมปลาแลมไปได้ทูไทยมาจนป่านนี้แล้ว50 กว่าปีทำงานศาสนามาก็ยังอาศัยใช้ได้นะคนที่ใช้นะคนที่เขาไม่ใช้ไม่ได้เขาไม่ยอมเอาเลยก็หาอธิบายผิดๆอย่างเงี้ยอธิบายไปไม่เข้าเรื่องอย่างท่านพุทธโฆษาจารย์หรือท่านมหาประยุทธ์เนี่ยท่านก็รู้สึกว่าท่านจะไม่รับอันนี้อาตมาเลยนะบาลีของอาตมานี่ท่านไม่รับเลยนะซึ่งท่านก็ถือว่าท่านเองท่านรู้ท่านก็คือท่านติดยึดท่านก็ติดยึดสิ่งที่ท่านได้ความรู้ของท่านมีความรู้มากนะท่านก็เนี่ยมันก็เป็นวิปัสสนูปกิเลสที่ก็ไม่รู้จะทำไงก็ท่านก็ว่าไปแต่ท่านจะมายอมรับอาตมาบ้างเนี่ยมันก็คงต้องโอ้โหลดละอัตตามานะกันเยอะท่านจะไหวไหมถ้าท่านไหวชาตินี้บ้างก็คงจะดีก็คงจะได้อะไรบ้างข้อไปที่พูดไปแล้วเหมือนไปข่มท่านเหมือนไปยกตนข่มท่านแต่อาตมาพูดความจริงอาตมาไม่ได้แต่พูดความจริงด้วยความจริงใจด้วยความเห็นสังสารวัฏหรือสงสารท่านเห็นสังสารวัฏที่ท่านจะต้องวนอยู่ไปอีกนานนะเอาลองอ่าน43-44ลุยก่อนด้วยภาษาตั้งใจดีๆนะจะอ่านพอสมควรไม่ช้าเกินไม่เร็วเกินอ่านตามพยัญชนะที่เขาแปลมาอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้แหละฉบับหลวงเนี่ยข้อ43พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูกระกัจจานะโลกนี้โดยมากอาศัยส่วน2 อย่างอาศัยส่วน2 อย่างคือความมี1ความไม่มี1ก็เมื่อบุคคลเห็นความเกิดแห่งโลกก็เมื่อบุคคลเห็นความเกิดแห่งโลกด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงแล้ว
ความไม่มีในโลกย่อมไม่มีอันนี้ทวนอีกทีหนึ่งก็เมื่อบุคคลเห็นความเกิดแห่งโลกด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงแล้วหรือจะพูดสั้นๆว่าด้วยปัญญาอันยิ่งเห็นความเป็นจริงตามปัญญาอันยิ่งความไม่มีในโลกย่อมไม่มีทีนี้อีกแง่หนึ่งเมื่อบุคคลเห็นความดับเมื่อกี้นี่เห็นความเกิดภาษาบาลีท่านใช้คำว่าโลกสมุทัยอันนี้ความดับท่านใช้ภาษาบาลีท่านใช้โลกนิโรธเมื่อบุคคลเห็นความดับแห่งโลกด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงแล้วหรือด้วยปัญญาอันยิ่งนั่นแหละความมีในโลกย่อมไม่มีอันต้นนั้นความไม่มีในโลกความไม่มีในโลกย่อมไม่มีอันหลังนี่ความมีในโลกย่อมไม่มีลงท้ายไม่มีทั้งคู่นะจบแล้วไม่มีแต่สภาวะที่จะต้องพูดกันก็คือมันอะไรคือความไม่มีกับความมีนะโลกนี้โดยมากยังพัวพันด้วยอุบายอุปาทานและอภินิเวศนะมีอยู่3 อย่างแต่พระอริยสาวกคือผู้ที่บรรลุเนี่ยผู้ที่รู้จักเนี่ยย่อมเข้าถึงไม่เข้าถึงครับนะพระอริยสาวกย่อมไม่เข้าถึงไม่ถือมั่นพระอริยสาวกเป็นพระอริยสาวกแล้วนะย่อมไม่เข้าถึงไม่ถือมั่นฟังภาษาแล้วนี่มันจะแล้วไม่เข้าถึงแล้วมันจะบรรลุเหรอเดี๋ยวฟังต่อย่อมไม่เข้าถึงไม่ถือมั่นไม่ตั้งไว้ซึ่งอุบายและอุปาทานนั้นอันเป็นอภินิเวศและอนุสัยอันเป็นอภินิเวศและอนุสัยอันเป็นที่ตั้งมั่นเป็นที่ตั้งมั่นแห่งจิตอันเป็นที่ตั้งมั่นแห่งจิตว่าอัตตาของเราดังนี้ย่อมไม่เคลือบแคลงสงสัยว่าทุกข์นั่นแหละเมื่อบังเกิดขึ้นย่อมบังเกิดย่อมบังเกิดขึ้นทุกข์เมื่อดับย่อมดับนี่กับบรรทุกบินนะเกิดมันก็ต้องเกิดที่มันดับพระอริยสาวกนั้นมีญาณอย่างรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเลยพระอริยสาวกนั้นพระอริยสาวกผู้ที่บรรลุนั้นเนี่ยบรรลุอันเนี้ยบรรลุธรรมอันเนี้ยก็รู้เรื่องนี้อย่างดีเลยโดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเลยแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เชื่ออันความจริงนี้และไอ้ความเชื่อของพระพุทธเจ้าของพระอริยสาวกนี้จะตรงกับของพระพุทธเจ้าไหมตรงทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าสัจจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันตรงแน่ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลกัจจนะจึงชื่อว่าสมาธิทิโอ้คำว่าสมาธิทิใหญ่ยิ่งอย่างเงี้ยทีนี้ก็44ดูกรกัจจนะส่วนสุดข้อที่1ส่วนสุดข้อที่1ที่ว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่ส่วนสุดข้อที่2ที่ว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีส่วนสุด2ข้างหนึ่งมีข้างหนึ่งไม่มีตถาคตแสดงธรรมโดยสายกลางอ่านไปตามพยัญชนะของเขาซะก่อนแล้วค่อยขยายความอีกทีตถาคตแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปใกล้ไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดทั้งสองนั้นแสดงธรรมโดยสายกลางสายคือทางปฏิบัติไม่เข้าไปส่วนสุดทั้งสองนั้นเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีอายตนะอะไรไปตามปฏิสมุปบาทจนจบแล้วเพราะความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้
สายอนุโลมไปตั้งแต่มีสังขารวิญญาณนามรูปไปจนถึงภพชาติของปฏิสมุปบาทก็เป็นภพเป็นชาติอยู่การเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์มีการเกิดกองทุกข์ก็เกิดย่อมมีด้วยประการนี้เพราะอวิชชานั่นแหละดับทีนี้ก็ปฏิโลมแล้วทวนย้อนเพราะอวิชชาดับนั่นแหละดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือสังขารจึงดับอวิชชาดับสังขารดับเพราะสังขารดับวิญญาณดับวิญญาณดับนามรูปดับนามรูปดับอายตนะดับผัสสะดับเวทนาดับอุปาตัณหาดับอุปทานดับภพดับชาติดับตามปฏิสมุปบาทความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการฉนี้นะคำสรุปหรือคำตรัสของพระเจ้าก็สั้นๆแค่นี้สมบูรณ์แบบอยู่ในนี้หมดเลยนะสมบูรณ์แบบอยู่ตรงนี้หมดเลยทีนี้ก็มาขยายความทวนใหม่นะความมีกับความไม่มีสองคำนี้เป็นคำหลักมีกับไม่มีแล้วก็มีตัวบุคคลมีตัวชีวิตของแต่ละคนสามเศร้าอยู่กับความมีความไม่มีตัวคุณก็เป็นตัวอยู่กลางกับสามเศร้าเนี่ยความมีกับความไม่มีทีนี้ความมีกับความไม่มีนี่แหละในโลกนี้มีความมีกับความไม่มีเท่านั้นมีทุกข์มีสุขแล้วก็ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีดีมีชั่วไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีสองสภาวะไม่มีเทวะสรุปลงมาใช้ที่พยัญชนะคำว่าเทวะแปลว่าสองผู้ไม่มีทั้งสองอย่างนี้ทั้งที่ท่านผู้นั้นยังไม่ตายผู้ที่ยังไม่ตายมีไหมยังมีชีวิตอยู่ยังมีความรู้ทุกอย่างจังเต็มที่ด้วยความรู้อย่างบริบูรณ์ด้วยอยู่กับความมีกับความไม่มีสองอย่างนี่แหละเพราะฉะนั้นโลกก็จะมีก็มีทุกข์มีสุขเขาจะมีความเดือดร้อนก็จะมีความอร่อยเพลิดเพลินขนาดไหนคู่กันมันจะเป็นคู่กันทั้งนั้นแหละมีดูดมีผลักมันก็มีสองอันเนี่ยเทวะมีกับไม่มีเนี่ยมันไม่มีอื่นเลยคำว่าเทวะจึงคลุมหมดเลยในทุกสิ่งทุกอย่างในมหาจักรวาลนี้ตั้งแต่เรามีกายมีจิตนะเรามีกายมีจิตทีนี้คำว่ากายกับจิตนี่แหละแค่นี้ในเรื่องโลกุตระก็ผิดเพี้ยนแล้วทุกวันนี้มันเสื่อมจนกระทั่งคำว่ากายโดยเฉพาะเป็นไทยคนไทยคำว่ากายคนไทยรู้ดีเอามาใช้เลยกายคือร่างกายหมายถึงกายนี่คือร่างสรีระไม่เกี่ยวกับจิตนิยามไม่เกี่ยวกับจิตใจเลยนี่คือความเสื่อมที่ชัดเจนในศาสนาพุทธเพราะฉะนั้นผู้ใดเข้าใจกายคำว่ากายคำนี้ยังมิจฉาทิฏฐิอยู่ผู้นี้ก็เจ๊งเลยแล้วข้อผิดดูนิดเดียวแต่โอ้โหมโหฬารเลยเข้าใจคำว่ากายผิดนี่นิดเดียวแต่หมดขบวนเลยปิดประตูบรรลุธรรมเข้าใจคำว่ากายผิดนั่นคือสังโยชน์ข้อที่หนึ่งผิดในประเด็นสังโยชน์ข้อที่หนึ่งมีสักกะกับกายะทิฏฐิคือความรู้ความเข้าใจสักกะก็เข้าใจกายะโดยเฉพาะกายะ
คุณผิดแล้ว คุณเข้าใจกายะเป็นร่าง ไม่ใช่จิต ผิดทันที แล้วคนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนไทยคำว่ากายเป็นภาษาไทยอย่างสมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมเขาเข้าใจคำว่ากายยังไงอ่ะผิดหรือถูกพูดได้แล้วว่าผิดทั้งนั้นอาตมามาพูดอันนี้ขึ้นว่ากายมันไม่ใช่ไปหมายถึงร่างกายนี่มันเน้นเอาจิตเป็นสำคัญด้วยกายนี่เน้นเอาจิตเป็นสำคัญไอ้ร่างนั้นมันคือสรีระและต้องกายนี่แหละสิริมหามายาคุณจะต้องมาศึกษาอย่างดีเลยสุดท้ายคุณจะต้องไม่มีกายแต่คุณจะต้องเข้าใจกายอย่างสมาธิิกายคือสภาวะคู่คำว่ากายมีรายละเอียดอีกเยอะอีกเหมือนกันที่อาตมาอธิบายและอธิบายอีกมันไม่ง่ายเลยมันยากมากเลยนะการปฏิบัติธรรมเนี่ยขาดคำว่ากายไม่ได้ในมิติหนึ่งของความหมายของกายหรือนัยยะหนึ่งของความหมายของกายคือภายนอกนัยยะหนึ่งของกายเนี่ยหมายถึงภายนอกต้องมีภายนอกไม่มีภายนอกก็ไม่ได้ไม่ใช่กายเพราะกายมีความหมายสองกายเป็นหนึ่งไม่ได้เข้าใจคำว่ากายหนึ่งเดียวมีแต่สรีระอย่างเดียวไม่มีจิตเลยมิจฉาทิฏฐิทันทีปฏิบัติธรรมให้มันรู้หรอกเพราะฉะนั้นสักกายทิฏฐิคุณก็มิจฉาทิฏฐิแล้วคุณจะไปพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาเติมต้นกระดุมเม็ดแรกกายในกายคุณก็ผิดแล้วเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมันจะไปไหนกระดุมเม็ดแรกผิดไปใหญ่เลยนี่ทางนี่เข้าเป่านะเพราะยิ่งไม่เข้าใจคำว่ากายคำว่าจิตที่พระพุทธเจ้าท่านกำชับกำชาให้อุปชาอธิบายแยกกายแยกจิตให้รู้เป็นธรรมนิยามห้าเนี่ยว่าจะต้องเข้าใจในนัยสำคัญอันนี้ถ้าคุณทำจิตให้เป็นลักษณะของพีชะไม่ได้คุณก็ต้องทุกข์ต้องสุขอยู่อย่างนั้นนะหรือคุณแยกธาตุให้เป็นอุตุไม่ได้คุณปรินิพพานเป็นปริโยสารไม่ได้พวกเราเข้าใจไหมพวกเราอาตมาพูดถึงมามากแล้วเข้าใจได้ดีข้างนอกนี่เขาจะเข้าใจกันได้ง่ายๆไหมเห็นไหมเพราะเขาอธิบายอุตุนิยามพีชนิยามจิตนิยามและต้องประพฤติด้วยกรรมนิยามแล้วก็ทรงไว้ซึ่งเป็นคู่หนึ่งของเทวะคือการกระทำกับทรงไว้ static กับ dynamic นะทรงไว้อันหนึ่งกระทำนะเพราะฉะนั้นในการประพฤติถ้าคุณยังเข้าใจการอาการของอุตุก็ยังมิจฉาอาการนี้อาการทางจิตนะถ้าไม่ใช่อาการก็คือเป็นวัตถุไปก็เป็นดินน้ำไฟลมอุตุหรืออาการทางจิตของพีชะก็คือสภาวะที่ยังเป็นชีวะอยู่จิตของคุณยังเป็นชีวะอยู่แต่ชีวะของคุณไม่มีกายแล้วไม่มีเวทนาไม่มีวิญญาณมีแต่สัญญากับสังขารพืชต่างๆเนี่ยมีหนึ่งรูปสองสัญญาสามสังขารเท่านั้นเองมันไม่มีเวทนาไม่รู้สึกสุขรู้สึกทุกข์อะไรมันไม่ใช่วิญญาณจะมาเป็นผูกพยาบาทต้องรักต้องชังต้องมีวิบากบาปวิบากบุญอะไรมันไม่มีเพื่อนมันไม่มีอาตมาก็อธิบายไปจนซึ่งขออภัยต้องพูดอีกมันไม่มีใครอธิบายอย่างที่อาตมาอธิบายหลอกในยุคนี้ไม่มีอาตมาอธิบายแม่ค
คนเดียวละมั้งอาตมาก็ไม่กว้างขวางที่ได้ไปศึกษาคำสอนของคนอื่นบ้างเพราะไม่มีเวลาจริงๆนี่พยายามอ่านหนังสืออ่านหนังสือพุทธธรรมของท่านประยุทธ์อยู่ทุกวันเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งเล่มหนึ่งของท่านเลยถ้ามี3 เล่มนี่อ่านพยายามอ่านอยู่ทำงานไปอันอื่นอันนี้ไปแล้วก็อ่านของท่านไปพยายามไปอยู่เนี่ยอ่านพยายามก็เข้าใจท่านมากขึ้นมากขึ้นน่าสงสารมากขึ้นอาตมายังไม่รู้ว่าอ่านจบเล่ม 1แล้วนี่จะสงสารท่านขนาดไหนก็ยังนึกไม่ออกคือท่านเป็นคนจริงจังกับธรรมะนะมันเป็นคนน่าเคารพจริงๆนะเป็นคนน่าเคารพท่านจริงจังกับธรรมะในชีวิตนี้ท่านทุ่มไม่กับธรรมะจริงๆน่านับถือน่าเคารพน่าบูชานะแต่ก็น่าสงสารท่านที่ว่าจะฟังโพธิลักษณ์สักนิดหนึ่งบ้างก็ไม่ได้นี่ไม่ใช่ว่าพูดเข้าข้างตัวเองเห็นตัวเองแก่ตัวเองมันต้องมีปรโตโคสะบ้างแล้วก็ต้องศึกษาดีๆว่าแล้วโยนิโสมนสิการจริงๆมันคืออะไรสมาธิทิ2นะคู่แรกปรโตโคสะกับโยนิโสมนสิการซึ่งอาตมาก็เคยอธิบายแยกความให้ฟังนะปรโตโคสะก็พูดผ่านไปแล้วท่านไม่รับฟังอาตมาก็ไม่รับฟังคนอื่นเลยท่านจึงโยนิโสมนสิการไม่เป็นโยนิโสมนสิการไม่ถูกต้องไม่แยบคายไม่ท่องแท้ท่านทำใจในใจนะท่านก็ยังนั่งหลับตาอยู่นะทำสมาธิของท่านก็ยังเป็นสมาธิแบบโลกอยู่แบบโลกีอยู่ขอแวะสมาธิหนึ่งนิดหน่อยหมายเหตุมาว่าสมาธิคำว่าสมาธิเนี่ยเดียรถีก็เข้าใจอย่างหนึ่งพุทธที่สมาธิิชาวพุทธที่สมาธิิก็เข้าใจอีกอย่างหนึ่งเดรัจฉีก็คือชาวพุทธนี่แหละไปแสวงบุญนอกขอบเขตพุทธก็เป็นเดรัจฉีทั้งนั้นแหละก็เข้าใจสมาธิคำว่าสมาธิเนี่ยเป็นคำกลางๆก็เข้าใจเรียกกันอยู่ทั่วไปพุทธก็อย่างหนึ่งเดรัจฉีก็อีกอย่างมันผิดหรือมันแตกต่างกันแน่สมาธิของเดรัจฉีนั้นมีมากคำว่าสมาธิของเดรัจฉีมีมากนะที่รู้แต่ก็ยึดถือกันอยู่เชื่อถือกันอย่างเดรัจฉีนี่มากใช่ไหมสมาธิกันอย่างเดรัจฉีแม้แต่ชาวพุทธส่วนใหญ่ก็เกือบทั้งนั้นพูดคำว่าเกือบนี่อย่างเกรงใจนะจะบอกว่าไม่มีเลยก็ยากเขาจะรู้ถูกกันเกินไปเนาะแม้แต่ชาวพุทธนี่ก็เกือบทั้งนั้นทีเดียวกำหนดหมายกันว่าสมาธิคือสภาวะที่สติเป็นสมถะของเดรัจฉีหรือของชาวพุทธทั่วไปที่ยังมิจฉาทิฏฐิอยู่เนี่ยเข้าใจว่าสตินี่เป็นสมถะปัญญาคือสัญญาภายในวันนี้ขยายความให้ลึกขึ้นไปอีกฟังดีๆเขาเข้าใจเป็นสติคือสมถะจริงๆเขาไม่ได้มาฝึกสติตื่นด้วยตาหูจมูกลิ้นกายวจีไม่เขาไปฝึกสติอยู่ในภพใช่ไหมเป็นสมถะปัญญาก็คือสัญญาการกำหนดสัญญาภายในไม่มีภายนอกไม่ใช่ปัญญา8เห็นไหมมีอยู่แค่นั้นนะเขากำหนดกันอยู่แค่นั้นเพราะงั้นมันก็ตรงกันข้ามกันกับสมาธิของพระพุทธเจ้าขอใช้คำว่าสมาธิเรียกลำลองก่อนแต่สมาธิของพระพุทธเจ้านั้นท่านเรียกสมาหิโตสมาหิตะท่านก็แยกของท่านไปเป็นคำว่าสมาหิตะสมาหิตะคือผู้ตื่นเต็มมีอธิปไตย3สมาธิของพระเจ้าแปลความเป็นไทยสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตเดรัจฉีเขาสมาธิเขาก็ตั้งมั่นของจิตแต่ตั้งมั่นของจิตที่เก่งคือนั่งหลับตา
เก่งโอ้โหเก่งเกินกว่าชาวพุทธด้วยอาจจะเก่งเกินกว่าอาตมาเยอะพวกนั่งหลับตาสมถะสมาธิของเดรัจฉีเนี่ยแต่ของพระพุทธเจ้านั้นตั้งมั่นลืมตาที่มีการเคลื่อนไหวมันซ้อนนะมันเป็นสมาธิชนิดกายปาคุญญตาจิตตปาคุญญตาปาคุญญตาแปลว่าแคล่วคล่องว่องไวปราดเปรียวไม่ใช่นิ่งๆนะแคล่วคล่องว่องไวปราดเปรียวกายมาข้างนอกตาหูจมูกลิ้นกายโผฏฐัพพะการเคลื่อนไหวกายวิญญัตวจีวิญญัตการเคลื่อนไหวของนัจจคีตะวาทิตะนัจจะคือท่าทางลีลาสุ่มเสียงสำเนียงคีตะวาทิตะคือคำพูดต่างๆแคล่วคล่องทั้งคำพูดสุ่มเสียงสำเนียงแม่โพธิรักยังไงอย่างนั้นเลยท่าทางลีลามือไม้เคลื่อนไหวไปทั้งตัวเลยยิ่งกะลิงกายปาคุญญตานี่สมาธิของพระพุทธเจ้าคือสมาหิโตแต่สมาธิของเดรัจฉีเขานั้นนิ่งสุภาพไม่กระดิกได้เท่าไหร่ก็โอ้นั่นแหละน่านับถือใช่ไหมและนัจจคุณไม่ใช้ทำไมคีตะคุณไม่ใช้ทำไมวาทิตะคุณไม่ใช้ทำไมใช้แล้วมันไม่นิ่งครับนะถ้าใช้แล้วเขาว่ามันไม่นิ่งใช้แล้วไม่นิ่งเขาคุมไม่ได้เขาคุมนัจจะท่าทีลีลาเคลื่อนไหวไวเร็วอะไรเขาคุมไม่ได้หรือมันทำให้จิตของเขานิ่งไม่ได้เลยถ้าไปเคลื่อนไหวข้างนอกจิตก็ไม่นิ่งต้องหยุดข้างนอกหยุดกายหยุดวาจาแล้วหยุดใจทวนกระแสกันเลยของพระเจ้าของพระเจ้านั้นยิ่งทำให้กายแคล่วคล่องวจีแคล่วคล่องจิตยิ่งมีพลังพิเศษมุทุภูตธาตุมุทุนี่ก็มันไม่มีภาษาแล้วมุทุมันแกนหลักของภาษาแปลว่าอ่อนไวอ่อนแล้วคู่กันละหุเบามุทุไวทั้งไวทั้งเบาโอ้โหยิ่งกว่ากังฟูยิ่งกว่าจอมยุทธทั้งเบาทั้งไวยิ่งก็หายตัวแล้วหุเบาแล้วมุทุไวเร็วปราดเปรียวมุทุนี่คลุมยิ่งกว่าละหุมุทุนี่เป็นแกนสองละหุเป็นแกนเดียวแกนเบาอันนี้แกนทั้งไวทั้งเร็วทั้งเบาทั้งอะไรอยู่ในนี้หมดเลยละหุตามุทุตากรรมัญญาที่เป็นสามรูปในวิการรูปเนี่ยแล้วยังมีกายวิญญัตวจีวิญญัตอีกสองบางวิการรูปมีห้ารูปเนี่ยกายวิญญัตวจีวิญญัตก็เป็นคู่หนึ่งท่านแยกไว้ต่างหากข้างนอกเลยส่วนละหุมุทุกับกัมมัญญาในข้างในสามแกนหลักเป็นธาตุรู้ที่ฝึกฝนอบรมแล้วเจริญวิเศษยิ่งกว่าปรมาณูยิ่งเล็กยิ่งละเอียดยิ่งเบายิ่งไม่มีตัวตนยิ่งมีฤทธิ์แรงยิ่งมีพลังสุดแรงแต่ไม่เป็นในทางเลวร้ายนะอันนี้ต้องกำกับไว้ไปในทางที่วิเศษทางดีทางประเสริฐเพราะงั้นในคำว่าสมาธิของพระเจ้าอาตมาก็สรุปแปลว่ามันจะเกิดจิตเป็นสมาธิเป็นจิตที่ตั้งมั่นของศาสนาพุทธนั้นมันไม่ใช่ไปทำอย่างเดรัจฉีแต่มันทำแบบพุทธจรณะ15วิชา8ต้องเน้นที่วิชา8เพราะ
คุณปฏิบัติจรณะ15เป็นฌานแล้วก็เป็นวิมุตติวิมุตติก็คือคุณก็ต้องล้างอาสวะล้างอาสวะตามวิชา8ตั้งแต่วิปัสสนาญาณมโนมยิทธิอิทธิวิทยานโสตทิพย์เจโตปริยานแล้วก็ตรวจสอบกันด้วยเตวิโชอีก3ญาณ8ญาณตรวจตามนั้นนะก็อธิบาย8ญาณนี้คร่าวๆหน่อยแล้วกันดูเวลาอีกเหลือ30นาทีไม่ค่อยได้ลงไปลึกเท่าไหร่ไม่ค่อยได้อธิบายละเอียดเท่าไหร่แต่ก็เขาคร่าวๆก่อนวิปัสสนาญาณคือต้องลืมตาปัสสติต้องเห็นด้วยลูกตาตามวิโมกข์8แต่เป็นหลับตานั่นโมฆะแล้วเลิกแล้วไม่เห็นรูปรูปีรูปานิปัสสติไม่มีปัสสติไม่มีปัสสะไม่มีวิปัสสนาไม่มีการเห็นด้วยลูกตาจักขุวิญญาณจักขุปัญญาญาณวิชาอาโลกมีแสงสว่างครบพร้อมไม่มีแล้วมันก็ศูนย์ไปแล้วช่วง30นาทีต่อเดี๋ยวกรรมการโดนว่าครับช่วง30นาทีต่อจากนี้เดี๋ยวจะให้พ่อท่านอธิบายเรื่องวิชา8ให้ครบเลยนะครับผมพยายามเอาใจช่วยพ่อท่านที่พยายามที่จะอธิบายว่ากันมาตั้งแต่ความมีความไม่มีจนกระทั่งมาจนถึงนาทีนี้ในที่สุดพ่อท่านก็อธิบายไม่ได้ออกไปจากเดิมสักทีนะครับผมเห็นใจตรงที่ว่าเป็นความเหนื่อยยากอุตสาหะของพ่อท่านที่มีความพยายามในปางที่7นี้ทำให้ผมได้นึกถึงสมณะของเราสิกขามาศของเรานะครับในอนาคตถ้าท่านจะบำเพ็ญไปถึงพระโพธิสัตว์ระดับ7เนี่ยท่านเตรียมตัวไว้เถอะว่าท่านจะต้องอยู่ในขั้นที่ยากยิ่งมาเอาถึงขั้นที่เรียกว่าไม่มีที่พึ่งอื่นเลยอลังการอื่นก็ไม่เอาจะเอาแต่ธรรมะล้วนๆไม่มีเพื่อนช่วยเลยนี่ก็จะต้องมาบำเพ็ญแบบพระท่านนี่แหละครับพอดีผมขอแวะนิดนึงพรุ่งนี้ผมจะมีภาพยนตร์มาฉายเข้ากันเลยนะครับเพราะท่านเป็นคนเดียวที่ไม่มีเพื่อนเลยหนังพรุ่งนี้ก็เหมือนกันพระเอกคนเดียวก็ไม่มีเพื่อนเลยที่จะกอบกู้ความยุติธรรมให้กับสังคมประเทศชาตินะครับหนังเพราะท่านเคยเป็นดาราทีวีอย่างไรพระเอกในเรื่องนี้ก็เป็นดาราทีวีเหมือนกันทุกอย่างเลยพรุ่งนี้คอยชมนะครับโฆษณาล่วงหน้าโฆษณาหนังล่วงหน้าอ้าวก็ติดตามนี่มันเรื่องวิชา8ต่อเลยอ้าววิชา8เมื่อกี้จะหล่นละลืมประเด็นวิปัสสนาญาณญาณแรกเนี่ยจะต้องเห็นวิปัสสนาญาณนี้คุณจะต้องเข้าใจวิโมกข์8อย่างสำคัญวิโมกข์8คืออะไรวิโมกข์8ก็คือสูตรที่บอกถึงความถึงภาคปฏิบัตินั่นแหละวิโมกข์8ข้อเนี่ยนะเดี๋ยวจะไปวิโมกข์8อีกแล้ววิปัสสนากันเดี๋ยววิชา8ก็จะไม่ครบอีกนะเอาวิโมกข์8เอาไว้ก่อนวิชา8ต้องมีการรู้เห็นตาต้องเปิดตาหูจมูกลิ้นกายข้างนอกต้องเปิดหมดไม่ใช่ไปอยู่ในภพมีแต่ใจนั่นผิดแล้ววิปัสสนาหลับตาไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นที่ท่านสอนกันอยู่ทุกวันนี้โอ้วิปัสสนาไปวิปัสสนาก็คือไปนั่งหลับตาไปวิปัสสนาพูดแต่พยัญชนะแต่การปฏิบัติผิดไปคนละเรื่องเลยวิปัสสนาคุณหลับตาไม่ได้วิปัสสนามันบังคับเลยว่าคุณต้องลืมตาต้องเห็นรูปต้องมีตาเห็นรูปปัสสะนี่มันเห็นตัวแรกของตาหูจมูกลิ้นกายเห็นตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง มันต้องเปิดทวาร5หมดเลยวิปัสสนานะหลับตาไม่ใช่วิปัสสนาเลยก็ยัง
คลุมเครือวุ่นวายกันอยู่ในหลับตาวิปัสสนาหลับตาวิปัสสนาไปทำวิปัสสนาสายนั่งหลับตาผิดหมดไปทำวิปัสสนาก็ต้องมาลืมตามีสัมผัสต้องเรียนรู้จรณ15 วิชา 8นะเอานี่วิปัสสนา2มโนมยิทธิมโนมยิทธิคือมีฤทธิ์ทางใจมยะมยังอันเป็นเราอิทธิอิทธะมโนมยิทธิมีฤทธิ์อะไรฤทธิ์ทางอนุสาสนีปาฏิหาริย์ไม่ใช่ฤทธิ์แบบอิทธิปาฏิหาริย์หรืออาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นฤทธิ์ทางคำสอนว่าศีลอย่างนี้แล้วก็ให้ปฏิบัติตามศีลอย่างนี้ศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ต้องมีผัสสะเป็นปัจจัยสัมผัสกับสัตว์โดยเฉพาะคนเนี่ยจะต้องหวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่เอ็นดูกรุณาไม่ทำร้ายกันเขาจะทำร้ายเราเราก็ไม่ทำร้ายเขาอะไรต่างๆนะไม่ได้ปฏิบัติอย่างนี้ศีลไม่ได้ปฏิบัติอย่างนี้ศีลปฏิบัติอย่างศีลปุปปทานตามจารีตประเพณีซื้อศีลก็ไปวัดมายังพันเตแล้วก็อยู่ในวัดเราไม่ได้รู้เรื่องในการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรข้อ1ข้อ2ข้อ3อะไรไม่รู้เรื่องข้อ2สัมผัสของข้อ3สัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายแล้วเกิดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่จะต้องมีกิเลสประกอบร่วมพวกนี้ไม่รู้เรื่องเลยศีลปฏิบัติไม่เป็นเหลือแต่วินัยเป็นข้อบังคับสำหรับภิกษุ227ข้อบังคับอย่าผิดนะอย่าผิดไอ้ที่บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่างนั้นตามวินัยเฉยไม่ได้ปฏิบัติตามศีลแล้วก็เจริญทางอธิจิตอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอธิมุตอะไรไม่เกี่ยวเลยเป็นข้อบังคับที่จะต้องปฏิบัติอย่างนั้นผิดก็โดนลงโทษเป็นกฎหมายอาญาไปเท่านั้นเองไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมนูญพระพุทธเจ้าเลยนะนี่ก็อธิบายคร่าวๆเมื่อมโนมยอัตตาก็คือสามารถมีผลสำเร็จทางใจที่ทำตามคำสอนพระเจ้าศีลสมาธิปัญญานั้นลดกิเลสได้สรุปลงไปง่ายๆมโนมยอัตตามีฤทธิ์มีความสำเร็จมีพลังแรงทำให้กิเลสลดกิเลสดับได้มโนมยอัตตาอิทธิวิทยานมโนมยะจะขออภัยมโนมยิทธิเป็นพูดมโนมยอัตตาสิมโนมยิทธิมีฤทธิ์ทางใจพอทำได้มากขึ้นเรียกว่าอิทธิวิทยานวิทะแปลว่าหลากหลายวิทะก็ทำมโนมยิทธินั่นแหละได้มากเรื่องมากมานัยยะต่างๆเรื่องต่างๆได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรียกว่าอิทธิวิทยานโสตทิพย์ทำได้ละเอียดลึกซึ้งแม้แต่ละเอียดไกลละเอียดเล็กละเอียดกว้างละเอียดลึกโสตทิพย์รู้ได้รอบมุมทุกมิติทุกนัยยะท่านอธิบายได้เป็นว่าได้ยินเสียงสองเช่นได้ยินเสียงจากไกลๆนะก็สามารถมีปฏิภาณมีการแยกออกได้ว่าอ๋อเสียงอย่างนี้เสียงนี้เสียงกลองเสียงนี้เสียงตะโพนเสียงนี้เสียงเปิงมางเสียงอย่างนี้เสียงบันดอกแยกออกอันนี้เป็นภาษาทางนักดนตรีก็จะพอรู้ถ้าไม่นักดนตรีกลองมันเสียงยังไงวะตะโพนเสียงยังไงเปิงมางมันเสียงยังไงบันดอกมันเสียงยังไงใครนึกออกเข้าใจดีทั้งพูดภาษีเสียงกลองนี่เท่านั้นใครนึกออกยกมือขึ้นไม่กี่คนนอกนั้นมืดกลองก็ตุ้มตะดุ่มตุ้มมองเนี่ยกลองมันใหญ่ๆเนี่ยกลองหรือเล็กๆก็เรียกว่ากลองไปนะตะโพนก็มันจะเป็นเล็กๆหน่อยแล้วตะโพนต้องตะโพนกลองตะโพน
เปิงมางก็อยู่ในวงไงกลองที่กลมๆที่เปิงมางบันดอกก็ตรังตังแตงบันดอกที่พราหมณ์เขาใช้อ่ะมีสองหน้าแล้วก็มีลูกตุ้มตุ้มตุ้มปองแปงปองแปงบันดอกเห็นไหมนี่ก็เป็นความรู้ที่เอามาใช้สื่อให้รู้ภาษาเป็นธรรมะรู้ภาษาธรรมะแต่ว่าได้ยินเสียงไกลๆนี่ก็แยกออกแล้วว่าอ๋ออันนี้มันเสียงกลองตะโพนหรือเปิงมางหรือว่าบันดาะแยกออกแม้ไกลๆเนี่ยยังไม่เห็นตัวตนยังไม่เห็นรูปอะไรดีแต่เสียงมันเป็นงี้เหมือนเราฟังเสียงคนเนี่ยเรารู้ว่าโอ้ยเสียงนี้เสียงของคนนั้นคนนี้เสียงของคนนี้ อันนี้เสียงของคนนี้ถ้าจะให้ง่ายเข้าไปอีกอันนี้เสียงงัวอันนี้เสียงม้าอันนี้เสียงไก่อันนี้เสียงก็ยิ่งง่ายแม้แต่เสียงคนนี่ก็พอรู้อันนี้เสียงคนนี้ถ้ารู้แล้วชัดเจนว่าจำได้เสียงคนนี้คนนี้ต่างกันกับคนนี้แยกออกนั่นคือนัยยะสำคัญว่ามีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์สูงส่งลึกซึ้งขึ้นนะทิพโสตส่วนเจโตปริยานนี่คือหลักสูตรหรือว่ามาตรวัดเลยมาตรวัดเลยอีก20 นาทีคงอยู่ที่เจโตปริยาน16นี่แหละสำคัญถ้าคุณไม่มีมาตรวัดเจโตปริยาน16เนี่ยไม่บรรลุธรรมหรอกเพราะมันเป็นลำดับเป็นขั้นตอนเป็นสัจจะของธรรมะที่คุณจะต้องทำได้ตามหลักเจโตปริยาน16ใครจำภาษาได้ครบ16มองยกมือสิเจโตปริยาน16โอ้จำได้ไม่กี่คนถ้ามีสภาวะได้จำได้ดีแต่จำได้พยัญชนะได้ก่อนก็ดีแต่ถ้าเผื่อว่าได้สภาวะแล้วเอาพยัญชนะไปแปะง่ายแต่ถ้ารู้พยัญชนะด้วยมันก็จะช่วยได้อย่างดีเลยเจโตปริยาน16มีนะ3คู่แรกคือ3คู่แรกก็6ตัวละราคะโทสะโมหะที่เป็นสราคะสะโทสะโมหะคือกิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะคุณมีอยู่เต็มบ้อง100ก็คือสราคะสะโทสะสะโมหะทำให้ลดลงให้ไม่มีเรียกว่าวีตะราคะวีตะโทสะวีตะโมหะทำให้มันลดลงคุณก็ต้องรู้อาการของโทสะอาการของราคะโทสะโมหะว่ามันเป็นยังไงต่างกันยังไงและปฏิบัติแล้วมันลดไหมคุณก็ต้องอ่านอาการของราคะอาการของโทสะอาการของโมหะของตัวเองลดลงจางคลายลงนะมันตั้งแต่มันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงเราตีมันไม่แตกหรอกใช่ไหมราคะโทสะโมหะทำลายมันไม่ได้มันเที่ยงอ่ะบางคนไปเชื่อว่าเที่ยงอะไรก็เที่ยงจิตเที่ยงกิเลสเลยเที่ยงด้วยตีไม่แตกเลยมันไม่เที่ยงโดยกาละโดยขณะมันก็ไม่เที่ยงอยู่แล้วโดยตัวจริงมันก็ไม่เที่ยงนัตตาโดยซ้ำไปมันคุณสามารถปฏิบัติตามธรรมพระเจ้าตามหลักสูตรของพระเจ้าแล้วปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาหรือเจริญสมาวิชา8เป็นต้นกิเลสลดได้ทุกเวลาที่ปฏิบัติลมหายใจเข้าลมหายใจออกเรียกว่าอานาอาปานะในขณะที่มีอานาอาปานะไม่ใช่เป็นนั่งจุมปุกนี่คืออานาปานสติตั้งกัตสมาธินั่งอะไรคู่บัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่นเป็นสูตรของพวกสมถะเดรัจฉีเขาพระพุทธเจ้าก็ตรัสอันนี้ขอไปอันนี้หน่อยแม้จะปฏิบัติอย่างนั้นเนี่ยอย่างฤาษีอย่างเดรัจฉีทั้งหลายแหละเนี่ยนั่งบนคู่บัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่นก็จะต้องพิจารณาอย่างนี้จะพิจารณาเห็นจิตทั้งหมดเนี่ยให้เห็นแม้แต่ตั้งเป็นกายเป็นเวทนาเป็นจิตเป็นธรรมแล้วก็แยกกิเลสให้ออกตั้งแต่หยาบทางกายเวทนาทางจิต
กำลังพูดถึงจิตเจโตปริญาณ16เนี่ยรู้จักอาการราคะโทสะโมหะแล้วทำให้มันจางคลายลงได้ทำลงได้แล้วขั้นตอนหนึ่งเรียกว่าสังกิตตังกิตตังวิกิตตังจิตตังเป็นทีละคู่ทีละคู่นี่นะสังกิตตังก็แปลว่าเป็นสังคตังมาแหละก่อนตีไม่แตกวิกิตตังก็กระจายฟุ้งจับไม่เคยติดมันได้อยู่แต่ว่ามันยังไม่อยู่ในมือกับจับไม่มั่นคันไม่ตายนะแล้วมันก็ทำให้ละลายทำให้เสียหายก็ยังไม่ได้ออกมันจับตัวนั่นแข็งโอ้โหแข็งด้านทื่อยิ่งกว่าโจรร้ายที่พระราชาให้ไปฆ่าด้วยหอก100 เล่มเช้าปุ๊บหอกหักหมด100 เล่มกลางวันไปอีก100 เล่มหักหมดแข็งด้านอะไรขนาดนั้นเหมือนกับที่อาตมาพูดอยู่เนี่ยไปนั่งหลับตาเนี่ยก็คือโจรร้ายที่ทำลายศาสนาอาตมาแทงหอกหักไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเล่มแล้วเนี่ยมีคนเคยนับให้พ่อท่านครับเท่าไหร่พ่อท่านเทศเรื่องนี้มาหลายปีแล้วเขาคูณกันแล้วได้ประมาณ5,400,000 เล่มโอ้เก่งอย่างนั้นชนะลิซ่าเลยครับผมอาตมาชนะลิซ่าในทางทฤษฎีภาคเพียรไม่ใช่ได้เงินได้ทองได้ชื่อเสียงโด่งดังแต่ได้ความอุตสาหะวิริยะชนะลิซ่าโอ้สังกิตตังกิตจิตตังกับวิกิตตังจิตตังก็คู่หนึ่งที่มันประเภทกระจายกับประเภทเป็นก้อนถ้าเป็นก้อนก็ต้องขยายให้ออกถ้ากระจายก็รวมให้ติดให้มันได้สัดส่วนลงมาจับมั่นคันตายขึ้นมาให้ได้นี่คู่หนึ่งถ้าคุณสามารถทำสำเร็จเจริญได้ไม่เกาะอยู่ที่สังคตังไม่เกาะอยู่ที่วิกิตตังไม่เป็นอยู่อย่างเดิมสังกิตตังก็เป็นก้อนอยู่อย่างนั้นวิกิตตังกระจายงั้นจับไม่ติดทีคุณก็ไม่เจริญไม่เจริญก็เลยว่าอะมหคตไม่เจริญมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นยิ่งใหญ่ไม่ยิ่งใหญ่ไม่มหามากอักขะยิ่งใหญ่เลิศก็ไม่เจริญขึ้นนะสรุปแล้วก็เรียนปฏิบัติธรรมทำให้กิเลสลดลงบรรเทาไปลดละไปมันไม่เจริญอะมหคตะนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งของเจโตปริญาณก็ต้องทำให้เป็นมหคตะทำให้เจริญให้ได้เมื่อเจริญแล้วเจริญไปเรียกว่าสัอุตระสัอุตรังจิตตังเจริญแต่มันยังไม่จบเราจะรู้ของเราโอ้มันยังไม่สิ้นสุดยังไม่บริบูรณ์ยังไม่จบยังไม่เป็นที่สุดแห่งที่สุดยังไม่เป็นอนุตตรังจิตตังยังเป็นเจริญอยู่เจริญยิ่งกว่านี้ยังมีอีกอาตมาเคยชมสำนวนแปลของท่านที่แปลกันในพระไตรปิฎกเลยโอ้จะเจริญแต่เจริญกว่านี้ยังมีอีกมันยังไม่จบมันยังไม่เป็นอนุตตรังจิตตังทีนี้อนุตตรังจิตตังเป็นจิตยังไงคือจิตที่สุดแล้วเป็นจิตเจริญสูงสุดแล้วไม่มีจิตอะไรดียิ่งกว่านี้อีกแล้วก็แยกประเด็น2 อัน1ตั้งมั่น2ยอดรู้วิมุตติสมาหิตะกับวิมุตติ2 คู่ถ้าอะสมาหิตะมันก็ไม่ตั้งมั่นถ้าอะวิมุตติมันก็ยังไม่ใช่วิมุตติก็อีก2 คู่สมาหิตังกับอสมาหิตังกับวิมุตติอะวิมุตติเห็นไหมจำสภาวะได้งี้คุณไม่ต้องไปท่องเท่าไหร่คุณก็พอรู้พยัญชนะพอพูดไปหน่อยๆมันก็พอจำได้แล้วพยัญชนะถ้ามีสภาวะนี้ชัดเจนนี่ครบเจโตปริญาณ16แล้วเพราะฉะนั้นคำว่าสมาธิของพระพุทธเจ้านี่คือสมาหิตะจิตตั้งมั่นนี่แหละสมาหิตังจิตตังไม่ใช่สมาธิทั่วไปที่ใช้กันอยู่เท่านั้นแล้วสมาหิตังจิตตังนี้บรรลุสูงสุดตามจรณะ15 วิชชา 8อาสวะสิ้น
นี่ก็เคยอธิบายมาหลายทีแล้ว อาสวะสิ้นจิตสะอาดจากกิเลส กิเลสอาสวะหมดแล้วจิตก็สะอาดมา ปฏิบัติจรณะ15 วิชา 8อาสวะดับจิตก็สะอาดมาเป็นปริสุทธาสะอาดปฏิบัติอีกก็ได้จิตสะอาดมาอีกปริโยธาตาสั่งสมตกผลึกมากขึ้นเจริญขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นปริสุทธาปริโยธาตามีคุณสมบัติมุทุนี่คือองค์5ของอุเบกขาคือจิตสะอาดจิตสะอาดองค์5ปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสสราสะอาดสะอาดยิ่งมุทุเป็นองค์ธรรมองค์จิตที่มีคุณสมบัติทั้งไวเร็วทั้งแคล่วคล่องทั้งสแตติกไดนามิกทั้งจิตตั้งมั่นและทั้งจิตเคลื่อนไหว2 สภาพอยู่ในมุทุเนี่ยทั้งเจโตทั้งปัญญาอยู่ในนี้ทั้งศรัทธาทั้งปัญญาอยู่ในมุทุนี้เจริญทั้งคู่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อจิตมุทุหรือตัวเจริญของอุเบกขาตัวที่3นี้มากเท่าใดการจะทำงานกัมมัญญาการทำงานประกอบด้วยอัญญาแปลว่าปัญญาแปลว่าธาตุรู้ที่เป็นธาตุรู้โลกุตระอัญญธาตุอาตมาก็เคยอธิบายแล้วเป็นธาตุโลกุตระอัญญาก็เป็นพหูพจน์แล้วก็ไปเป็นปัญญาก็ยิ่งความรู้ทางโลกุตระสูงขึ้นก็ยิ่งทำงานกัมมัญญาทำงานท่านก็แปลกัมมัญญาว่าการงานที่เหมาะควรทำการงานอะไรก็สมดุลทำการงานอะไรก็พอเหมาะพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปได้สัดส่วนมัตตัญญุตาพอเหมาะพอดีปโหติซึ่งมีสัพพุริสธรรม7มีมหาประเทศ4สมบูรณ์แบบอยู่ในนี้เลยตัดสินทำให้เกิดกัมมัญญาความเสียหายก็ไม่มีหรือความเสียหายก็น้อยตามบารมีของแต่ละบุคคลไม่มีความเสียหายโดยความบริสุทธิ์ใจโดยสัจจะความจริงที่มีคุณสมบัติของธรรมะที่วิเศษยิ่งใหญ่เห็นไหมกัมมัญญาปภัสสราจะทำงานอยู่ยังไงจิตก็ไม่มีเปื้อนไม่มีหมองไม่มีหม่นไม่มีเศร้าไม่มีโศกไม่มีอะไรเลยเบิกบานร่าเริงเลยตลอดกาลนานขนาดโพธิรักษ์นี่ระดับ7นี่เห็นไหมล่ะมีแต่หน้าเป็นแล่นตลอดเวลาไม่จีตไม่ใครเห็นอาตมาเศร้าอาตมาโศกอาตมาไม่มีเครียดก็ไม่มีก็ไม่รู้จักเครียดว่าอะไรคนก็ฟังแล้วว่ามากไปแล้วโพธิรักษ์เครียดก็ไม่มีไม่เป็นได้ไงนะก็เข้าใจเขาเห็นใจเขาก็ไม่รู้จะว่าไงนะเพราะฉะนั้นเจโตปริญาณ16นี่คุณจะต้องรู้สภาวะอย่างน้อยแม้บัญญัติหรือภาษายังใส่ตัวไม่ถูกฟ้าถูกตัวเท่าไรก็ตามแต่ถ้าเผื่อว่าเข้าใจสภาวะจริงรู้ลำดับถูกต้องเลย8 คู่เนี่ย16เจโตปริญาณ16 8 คู่เนี่ยถ้าเข้าใจจริงแล้วได้เลยเป็นเครื่องตรวจสอบที่ต้องมีจริงๆถ้าไม่มีแล้วคุณจะรู้ว่ากิเลสหมดเป็นอรหันต์หรือเป็นโสดาก็ตามสกิทาก็ตามอนาคาก็ตามถ้าคุณไม่รู้เลยสภาวะของกิเลสมันลดยังไงลดแค่ไหนระดับยังไงแล้วคุณจะรู้ตัวว่าเป็นโสดาเป็นสกิทาเป็นอนาคาเป็นอรหันต์ได้ยังไงใช่ไหมคุณก็ต้องรู้ไม่ใช่ทำไปงมๆไม่ง่ายงมๆคลำๆอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นก็ขอแวะทุบหัวพวกหลับตาอีกทีก่อนมันไปนั่งหลับตางมๆคลำๆอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วมันจะไปงอกไปเงยอะไรได้
มันไม่มีเลยตาหูจมูกลิ้นกายที่มีตั้งเท่าไหร่เจโตปริญาณ16ไปเอามาจากไหนยิ่งวิปัสสเวทนา108ไม่มีเลยไม่ต้องเอาเวทนา108มโนปวิจาร18เนี่ยมโนปวิจาร18หรือมโนปวิจาร36มโนปวิจารคือเคหสิตะเวทนา18แล้วคุณก็ทำให้กิเลสมันออกหรือออกจากกิเลสเนคขมะต้องอ่านจิตของตัวเองกิเลสของตัวเองมีกิเลสกามกิเลสพยาบาทกิเลสโกรธถ้ามันออกได้คุณก็ต้องรู้สภาวะทำได้มันจางคลายจริงนะลดลงแต่ก่อนเนี่ยมันจัดจ้านแต่ก่อนเนี่ยมันกระทบสัมผัสอย่างนี้สัมผัสสัมพันธ์อยู่กับสิ่งนี้ไม่จะเป็นหลับตาไม่รู้เรื่องแล้วก็บอกว่าดับสัมผัสอยู่นี่กิเลสมันไม่ขึ้นมันรู้ด้วยปัญญาว่าเนาะเขาก็เป็นอย่างนี้มีอย่างนี้รู้เขารู้เราแล้วก็รู้กิเลสเรานี่แหละกระทบสัมผัสมันไม่มีมันรู้ว่าเขาคือเขาเราคือเราสิ่งนี้เขามีหรือแม้สิ่งนี้เขาไม่มีรู้ความมีรู้ความไม่มีจะเข้าสู่16ในพระไตรปิฎกข้อ43 44หน่อยหนึ่งว่ารู้จักความมีความไม่มีผู้รู้คนนี้แหละคือผู้อนุปคัมมะเป็นผู้ไม่เข้าไปมีแล้วกับความมีความไม่มีโลกเขามีโลกอีกฝั่งหนึ่งไม่มีอย่างเดียรถีหรือไม่มีอย่างพระพุทธเจ้าก็ตามถูกต้องก็ตามก็มีก็ไม่มีอาศัยสภาวะสองนี่แหละโดยมากพระพุทธเจ้าก็ตรัสชัดๆอยู่ในพระไตรปิฎกเล่ม16เนี่ยก็43 44เนี่ยเรารู้ว่าเขามีเขาไม่มีแล้วเราก็เป็นคนกลางมัชเชนะเป็นคนผู้เป็นกลางรู้เขามีเขาไม่มีแล้วเขามีเขาไม่มีเนี่ยละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามีอกุศลมีกุศลหรือมีกิเลสไม่มีกิเลสเอาแค่นี้ก็ได้เขาไม่มีก็รู้ว่าเขาไม่มีเขามีก็รู้ว่าเขามีและควรช่วยเราควรจะช่วยคนมีกิเลสหรือควรช่วยคนไม่มีกิเลสควรช่วยคนไม่มีกิเลสขออภัยคนช่วยคนมีกิเลสคนไม่มีกิเลสเนี่ยก็ท่านสบายแล้วไม่ต้องไปช่วยท่านหรอกท่านก็ต้องมาช่วยเราสิมาช่วยเราช่วยกันให้ช่วยคนที่เขามีกิเลสนี่ออกด้วยกันนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นกลางคนที่กลางเห็นมีไม่มีอย่างเงี้ยคือคนไม่ไปเอียงไปข้างเข้าข้างใครแต่ช่วยใครเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันละเอียดมันลึกซึ้งคนที่มิจฉาทิฏฐิว่าคนเป็นกลางคือคนอยู่เฉยๆใครจะชั่วใครจะดีก็เฉยใครจะลงนรกขึ้นสวรรค์ก็เฉยใครจะเป็นยังไงก็เฉยเป็นคนกับเขาเปล่ามันต้องรู้ความจริงตามความเป็นจริงไม่งั้นจะมีประโยชน์อะไรล่ะคนทีนี้จะช่วยเขาก็จะต้องมีความสามารถมีบารมีถึงจะช่วยคนได้อยู่ดีๆไปช่วยเขาก็ไม่ได้ให้ช่วยคุณอย่าเลยขนาดคนยินดีให้ช่วยเนี่ยยังง่ายเมื่อไหร่ง่ายไหม คนเต็มใจมาให้ช่วยนี่ยังไม่ง่ายเลยจะประคุณทูลหัวและคนที่เขาไม่อยากให้ช่วยเนี่ยอย่าดีกว่าอย่าดีกว่าอย่าเลยอย่าไปเด่นดีกว่ามันไม่ได้หรอก
ขนาดคนตั้งเต็มใจให้ช่วยนี่เราก็ยังพยายามช่วยกันนะเพราะผู้ที่อยู่เป็นกลางที่ว่าอนุปคัมมะเป็นคนผู้เป็นกลางแล้วเนี่ยในพยัญชนะในบาลีในพระไตรปิฎกได้16 ข้อ 43 44เนี่ยยิ่งโอ้โหไม่ใช่ง่ายที่อธิบายเพราะฉะนั้นคนที่อธิบายอาตมาอ่านหนังสือพุทธธรรมของท่านประยุทธ์มัชเชนธรรมท่านขยายความเข้าไปท่านโอ้โหกว้างไกลอะไรไปอาตมาก็เนาะน่าสงสารมันไม่ย่นย่อมันไม่เข้ามาหาสภาวะที่แสดงว่าท่านเองท่านรู้จักสัจจะแล้วรู้จักธรรมะแล้วรู้จักกิเลสแล้วก็จนกระทั่งเป็นคนไม่มีกิเลสแล้วก็รู้คนมีคนไม่มีแล้วก็ช่วยเขาท่านก็ยังอยู่กับความรู้อยู่กับปัญชนะอยู่กับความรู้นี่ท่านก็ยังยังมีอีกเยอะเลยนั่งงานยังไม่ได้ทำอะไรต่ออีกท่านหยุดได้แล้วงานท่านนะงานหยุดได้แล้วนี่อาตมาขออภัยท่านเป็นพันเต ท่านหยุดได้แล้วงานเข้ามาโยนิโสมนสิการเข้ามาทำใจในใจศึกษาการทำใจในใจให้สัมมาทิฏฐิถ้าท่านทำใจในใจไม่สัมมาทิฏฐิแล้วมันจะมีมรรคผลได้อย่างไรเพราะฉะนั้นจะสัมมาทิฏฐิจะทำเจโยนิโสมนสิการได้อย่างน้อยต้องพบสัตบุรุษต้องมีความยินดีต้องมีศีลศีลก่อนที่ต้องมีศีลตามที่อาตมาอธิบายต้องมีความยินดีถึงจะเรียนรู้อัตตาสามนี่เจโตสุริยปญาณนะอัตตาสามเข้าใจอัตตาสามดีแล้วก็มีสมาธิฐิสมาธิฐิแล้วก็ต้องไม่ประมาทต้องปฏิบัติจริงไม่ประมาทแล้วนั่นแหละ6 ตัวของสุริยปญาณนั้นจึงจะเป็นผู้ทำเจโตโยนิโสมนสิการได้ถูกต้องดีแล้วจึงจะไปปฏิบัติมรรคองค์8ต้องเห็นแสงอรุณ7ก่อนจึงจะปฏิบัติมรรคองค์8ได้เท่านี้ก็ท่านทำความเข้าใจดีๆและเริ่มต้นเป็นลำดับให้ดีถ้าไม่เริ่มต้นเป็นลำดับแล้วก็ไม่เข้าหลักเข้าเกณฑ์ไม่ถูกสภาวะจริงๆมันจะไปรอดได้ยังไงความรู้ท่วมหัวไม่รอดนะความรู้ท่วมหัวเอาหัวยังไม่รอดเลย อย่าเพิ่งไปถึงตัวเลยเห็นไหมล่ะหัวเด็กขึ้นมาติดช่องยังออกไม่ได้เลยความรู้ท่วมหัวเอาหัวยังไม่รอดเลยติดเก้าอี้ อาตมาก็พูดไปให้มันเบาๆไปเดี๋ยวไปว่าท่านหนักไปก็เกรงใจท่านอยู่บ้างเหมือนกันเพราะท่านเป็นที่น่าเคารพท่านศึกษามากรู้มากเป็นพหูสูตรจริงๆเป็นเลนเน็ตแมนเป็นผู้เรียนรู้มากเป็นผู้รู้มากจดท่องจำพุทธพจน์ได้ก็อยู่มากสอนอยู่ก็มากแล้วไม่บรรลุธรรมนี่แหละแต่ถ้าท่านไม่บรรลุธรรมในชาตินี้ก็น่าสงสารนะมันก็ท่านก็อยู่ในสงสารนั่นแหละภาษานี้ก็คงจะเข้าใจแล้วอาตมาก็พูดไปพูดมาวนเวียนอยู่ในพวกนี้ตั้งเยอะแล้ววันนี้ตะลุมตุ่มมงครับผม ในที่สุดพอท่านก็ได้อธิบายเรื่องความมีความไม่มีสำเร็จจนได้ครับ โดยความอุตสาหะพยายามที่จะอธิบายให้เข้าแก่นเข้าสารเข้าแก่นสารซึ่งวิธีดูว่าผู้ใดอธิบายอะไรมีมรรคผลหรือไม่นะเราดูกันที่ว่าพูดสั้นแต่ได้โลกุตระที่เป็นเนื้อหาหรือว่าพูดอธิบายไปกว้างไปสู่ความรู้โลกจินตาอันนี้ก็เป็นดัชนีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรายการตุ่มมงวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพระท่านเป็นอันมากครับโอกาสหน้าพบกันใหม่หลังจากออกพรรษานะครับขอกราบขอบพระคุณครับสาธุ
เจริญธรรม